สวัสดีครับก็กลับเข้าสู่เมืองกรีนโฮปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เริ่มต้นโปรเจกต์กันที่การสร้างตัวแผนที่ขึ้นมาใช้เองโดยผมได้เบสออนแมปมาจากส่วนหนึ่งของไต้หวันแต่ตัวโปรเจกต์นี้จะไปโฟกัสที่แนวโมเดิร์นและไปทางอเมริกันนะครับผมเห็นคอมเมนต์ท่านหนึ่งได้บอกว่าไม่อยากได้เมืองแบบล้ำๆแบบอนาคตคือผมก็ต้องขอชี้แจงก่อนเลยว่าตัวอาร์คิเทคเจอร์ที่ใช้ในเมืองเนี่ยก็อาจจะมีความล้ำยุคไปบ้างแต่ไม่ใช่แบบอนาคตจ๋าอย่างแน่นอนสบายใจได้แล้วก็มีหลายท่านได้คอมเมนต์ปัญหาเรื่องเสียงพูดในวิดีโอเนี่ยคืออันนี้ก็เป็นความผิดของผมเองก็ขออภัยด้วยนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอออกตัวก่อนเลยว่าคือไม่ได้เอ็กซ์เพิร์เรื่องพวกประวัติความเป็นมาของเมืองหรือพวกอินฟราสตรัคเจอร์พวกโครงข่ายถนนรถไฟหรืออะไรก็ตามแต่นะคือผมไม่ได้โปรมากแค่ทำตามที่เห็นในแบบ Google Earth แล้วก็มีรีเสิร์ชข้อมูลบางส่วนแล้วถ้าใครมีข้อมูลก็นำมาแลกเปลี่ยนกันได้นะโดยในวิดีโอนี้ก็จะมาเริ่มต้นการวางผังเมืองและถนนแบบคร่าวๆให้พอเห็นเป็นรูปร่างเมืองหลักๆกันก่อนนะแล้วก็ก่อนที่จะไปวางนั้นเนี่ยผมก็จะทำการเปลี่ยนรูปแบบของถนนและรถที่ใช้ก่อนโดยจะให้เปลี่ยนเป็นธีมแบบอเมริกันโดยใช้มอดที่มีชื่อว่า Advanced Vehicle Options และส่วนของถนนนั้นก็จะใช้ North American Freeway จาก Gray Frame นะครับส่วนรถเนี่ยมันที่ของวานิลาเนี่ยมันดูแบบล้ำเกินไปและดีไซน์ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยสวยแต่บางคนชอบนะดีไซน์แบบเนี้ยแต่สำหรับผมไม่ชอบแต่ถึงยังไงก็มันแล้วแต่สไตล์แบบแต่ละคนนะอันนี้ไปห้ามกันไม่ได้หลังจากเซตอัพส่วนที่เป็นถนนและรูปแบบรถเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาเริ่มการวางผังเมืองและถนนกันเลยอย่างที่ผมเคยอธิบายไว้ตอนที่แล้วว่าตัวเมืองนี้จะอยู่ตรงบริเวณจุดบรรจบแม่น้ำสามสายซึ่งจะอยู่ตรงด้านล่างของแมปเลยตัวผังเมืองเนี่ยก็จะออกมาแบบตารางหรือกิจซึ่งเท่าที่ผมดูจากใน Google Earth เนี่ยส่วนใหญ่ในเมืองที่อยู่ใน US เนี่ยจะเป็นแนวนี้กันหมดและถนนที่ผมใช้ก็จะเป็นชุดของ Big Urban Road Complete Collection นะครับโดยจะเป็นธีมของอเมริกันทั้งหมดเลยแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชื่อ LRT Tram Network แต่เป็นของ Creator อีกท่านหนึ่งคือ Clutch นะครับโดยถ้าใครสนใจเนี่ยก็อยากจะลองใช้เนี่ยผมก็จะแปะลิงก์ในวิดีโอ description ให้นะในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของตัวเมืองหลักนะและสังเกตได้ว่าพื้นที่เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบราบเรียบนะครับคือเวลาวางถนนและระดับถนนมันไม่ได้คือแล้วก็ต้องมาปรับพื้นที่และถนนที่หลังจากวางไปทุกจุดเนี่ยแล้วก็มานั่งปรับระดับ elevation โดยใช้ move it โดยแบบเลือกเฉพาะโหนดที่ต้องการปรับแล้วก็ยังมีปัญหาอีกจุดหนึ่งคือความโค้งของถนนเนี่ยในบางจุดเนี่ยแบบว่ายังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ก็จะมาปรับในส่วนของเซกเมนต์ของถนนอีกเช่นกันนะแล้วก็ลืมบอกไปว่าเฉพาะตรงบริเวณส่วนที่ทำอยู่เนี่ยคือได้แรงบันดาลใจจากเมืองซีแอตเทิลจากรัฐวอชิงตันนะแต่คงเอามาปรับใช้ได้ไม่หมดแล้วก็มีการดัดแปลงจุดอื่นๆอีกด้วยจริงๆเนี่ยมีอีกช่องหนึ่งที่เขาทำกันมาแล้วเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Columbia City จากช่อง Press นะครับที่อินสปายจากซีแอตเทิลบวกนอร์ทอเมริกันเหมือนกันคือผมอยากให้ติดตามเหมือนกันก็สามารถไปติดตามได้นะแล้วก็มีคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งที่มีการ suggestion เมืองสโปแคนจากรัฐเดียวกันอันนี้ก็น่าสนใจนะโดยเฉพาะตรงบริเวณน้ำตกคิดว่าน่าจะเอามาปรับใช้ได้และถ้าใครมีพื้นที่ตรงไหนที่แบบน่าสนใจเนี่ยก็ลองส่งเข้ามาได้นะตรงนี้ผมก็จะทำเป็นริมแม่น้ำแต่จะคนละระดับกับพื้นที่ตรงด้านบนนะคืออยากให้ส่วนนี้เป็นแบบพื้นที่สีเขียวมีความป่าเล็กๆในตัวเมืองนะ
และที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะใช้มอดชื่อว่า Forest Brush วางต้นไม้ก็อย่างในคลิปแรกเลยคือมีความสมจริงมากขึ้นโดยตัวเกมแบบเดิมๆเนี่ยหัวแปลงเนี่ยได้มีการจำกัดไว้แค่ต้นไม้เพียงชนิดเดียวเท่านั้นแต่พอมามีมอดเนี้ยคือสามารถปรับว่ามากกว่า1ต้นน่ะความหนาแน่นของต้นไม้คือปรับได้หมดแล้วก็เปอร์เซ็นต์การสุ่มของต้นไม้ชนิดนี้ก็ปรับได้คือเนี่ยโคตรชอบอยากแนะนำเลยมอดเนี่ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงคือเกี่ยวกับการวางสิ่งปลูกสร้างที่ทับต้นไม้ภายในเกมนี้นะและวางรากถนนหรือวางคานต่างๆเนี่ยแล้วไปทับซ้อนเนี่ยที่แบบมีต้นไม้อยู่แล้วอ่ะที่เราเห็นกันคือมันหายไปใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยมันไม่ถูกลบออกไปเลยคือตามในตัวอย่างในวิดีโอเนี่ยคือผมใช้มอด Move It คุมเฉพาะต้นไม้ปรากฏว่ามันยังอยู่และในเกมเนี่ยมีข้อจำกัดของจำนวนต้นไม้ด้วยคือสามารถเช็คดูได้โดยการใช้มอดที่มีชื่อว่า CSL Show More Limits เพื่อดูจำนวนไอเทมในแต่ละประเภทที่สามารถวางได้นะคือโคตรแนะนำเลยมอดเนี้ยคือถ้าเกิดใครสายดีเทลเลอร์หรือพวกมอดแบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเพราะเวลาวางเนี่ยแบบวางเพลินเนี่ยแล้วแบบมันวางต่อไม่ได้อ่ะคือมันต้องแบบระวังแบบพะวงตลอดปัญหาเนี่ยที่พบบ่อยสุดเนี่ยจะเป็นเรื่องพร็อพเพราะพร็อพที่มันลิมิตเนี่ยจำกัดอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 65,000แล้วถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยจะไม่สามารถวางได้เลยนอกจากจะมีมอดอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า procedural objects อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับเพราะมันจะวางได้มากกว่านั้นต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของทางหลวงที่ตัดผ่านตัวเมืองกันบ้างคือจะเป็นแบบซันเคนหรือถนนที่อยู่ต่ำกว่าระดับดินทั้งสองฝั่งและในส่วนของจุดทางเข้าออกของทางหลวงเนี่ยก็จะออกแบบคล้ายๆจุดหนึ่งของเมืองซีแอตเทิลนะครับแล้วก็ผมใช้มอด Node Controller ปรับการสโลปตัวถนนนะครับแล้วก็ใช้มอด Intersection Marking Tool ในการตีเส้นบนถนนเพิ่มรายละเอียดในจุดที่ขาดหายไปอย่างจุดที่เป็นเชฟรอนเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยหลายๆท่านเลยใส่ผิดกันเยอะมากๆอันที่จริงเนี่ยก็ได้ไปดูเอกสารการออกแบบถนนมาแล้วบางส่วนหัวมันต้องมาทางด้านหน้ารถเขาเรียกว่าอะไรหัวลูกศรนะบางคนใส่กลับด้านบ้างอะไรบ้างแต่ในความเป็นจริงคือตามในภาพเลยแล้วก็ต่อมาคือแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปนะอย่างในทีมอเมริกันเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าทิศทางการจราจรเนี่ยจะเป็นในรูปแบบขวามือหรือ RHT ถ้าเป็นทีม UK ออสเตรเลียญี่ปุ่นหรือของในไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบ LHTตรงจุดนี้คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบภูเขานะและมีถนนที่ทำจะเป็นอุโมงค์ลอดเข้าไปแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือก็ได้ทำสะพานข้ามแม่น้ำไว้เผื่อไว้รองรับการขยายพื้นที่ในอนาคตนะครับแล้วก็มีการใส่กรีตกแต่งในส่วนนี้ด้วยโดยอันนี้ชื่อว่า Tile Key ควบคู่กับการใช้ Mod Node Controller ด้วยเช่นกัน
ถัดมาผมก็จะมาสร้างสะพานในเมืองนี้กันนะครับที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็น Sydney Harbour Bridge ของ Bad Peanut โดยจะมีถนนรถไฟทางเท้าแล้วก็เลนสำหรับรถบัสนะครับบันเดิลมาพร้อมกันอันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำหลักของเมืองเลยแล้วก็ฝั่งของตัวเมืองเนี่ยก็จะมีการออกแบบทางแยกต่างระดับไว้เชื่อมต่อกับทางหลวงที่วิ่งตัดผ่านตัวเมืองจุดนี้เองเนี่ยผมได้แรงบันดาลใจจากทางแยกต่างระดับของในเกม GTA 4 แบบในภาพที่ขึ้นในตอนนี้เลยนะครับคืออินสปายจากตรงนี้ส่วนของตม.นั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ตัวที่เป็นบันเดิลมากับตัวถนนนะแต่เปลี่ยนมาใช้ของผมเองคือตอนนั้นก็ทำมาให้มันรองรับกับถนนของจีนซึ่งก็ทำไว้นานแล้วก็เอามาแปลงเป็นอ็อบเจกต์แบบ PO โดยใช้มอดที่มีชื่อว่า Procedural Object ให้มีการปรับวัตถุแบบอิสระโดยจะปรับตัววัตถุตม.ให้เข้ากับตัวถนนตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยของเมืองก็จะเป็นแบบทางลงปกติบวกกับทำด่านเก็บเงินไว้ตรงจุดเริ่มต้นของสะพานนะครับเป็นแบบง่ายๆไม่ซับซ้อนโดยจะทำแบบคร่าวๆไว้ก่อนและในตอนนี้ผมก็ยังไม่พูดในส่วนนี้แต่ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะรูปแบบทางขึ้นลงหรืออาจจะมีมากกว่านั้นและนี่ก็คือภาพรวมของเมืองใน EP นี้นะครับคือมันยังไม่ค่อยแบบเรียบร้อยเท่าไหร่แล้วก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ยังต้องแบบทำกันต่อโดยเฉพาะโครงข่ายรถไฟเนี่ยแล้วก็ระบบขนส่งมวลชนต่างๆเนี่ยคงต้องรอสักพักเดียวจะค่อยๆทยอยใส่ไปในภายหลังนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่อยากสอบถามหรือมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยและถ้าชอบคลิปนี้และเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะแล้วก็พบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ